ลำนี้นะต้องจับตรงกลางลำนะมันจะล่อนดีมากแกรนด์สตอรี่อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งตรงนี้ สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวของเล่นสนุกของเราคือเครื่องบินกระดาษ The Hornet Ghost หรือแพะโหดนั่นเองนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวพวกเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยครับ
เสร็จยังไม่เสร็จไม่รอแล้วนะเล่นเลยรุ่นนี้ก็ล่อนดีมากๆเลยครับลืมอยู่อย่างหนึ่งครับลำนี้นะครับต้องจับตรงกลางลำนะครับมันจะล่อนดีมากเพื่อนๆก็ลองไปพับเล่นกันดูนะครับรับรองสนุกสุดๆเจอกันใหม่คลิปหน้าและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย